ผมเป็นคนชอบกินกาแฟมากเลยครับซึ่งในชีวิตนี้ก็เรียกว่ากินมาไม่รู้กี่พันแก้วแล้วนะมีทั้งแบบที่ไปซื้อกินตามร้านแล้วก็ซื้อเมล็ดมาชงเองที่บ้านจากที่เป็นแค่ผู้บริโภคเนี่ยเราก็รู้สึกว่าพอเรากินไปเรื่อยๆเราอยากจะศึกษามันมากขึ้นอยากจะเรียนรู้มากขึ้นว่ากว่าจะมาเป็นกาแฟดีๆแก้วหนึ่งเนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาบ้างซึ่งพอคิดที่จะทำคอนเทนต์เนี้ยผมก็รู้สึกว่าผมทำมาขายพวกคุณเลยนะฮะสำหรับคนที่อยากจะสกิปไปในพาร์ทขายของนะฮะสามารถกดที่ Time Stamp ด้านล่างได้เลยนะครับแต่สำหรับคนอื่นๆที่อยากจะร่วมเดินทางไปกับเรานะฮะวันนี้ผมจะพาพวกคุณไปทำกาแฟตั้งแต่ต้นจนจบกันเลยครับเริ่มตั้งแต่ไปเก็บผลเชอร์รี่ในป่าเลยนะแล้วก็เอาไปล้างไปหมักไปตากแห้งแล้วจากนั้นก็ไปเข้าโรงสีเปลือกเพื่อได้เป็นกรีนบีนแล้วก็ไปผ่านการคัดแยกไปคั่วนะครับจนได้มาเป็นเมล็ดกาแฟคัดพิเศษ1ถุงซึ่งจุดเริ่มต้นของเราในวันนี้เราจะไปเริ่มกันที่เชียงใหม่ครับจุดเริ่มต้นของกาแฟเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ากาแฟจริงๆแล้วเป็นผลไม้นะครับและนี่คือต้นกาแฟครับกาแฟเนี่ยเป็นพืชป่าครับมันเป็นต้นไม้ที่ถ้าเกิดเราปลูกโดยการทำฟาร์มเนี่ยมันจะได้ผลผลิตที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันต้องอาศัยความหลากหลายทางธรรมชาติและกาแฟเป็นพืชที่ชอบอากาศค่อนข้างเย็นครับดังนั้นจุดที่ปลูกกาแฟได้ดีในไทยบ้านเราเนี่ยก็คือบนดอยนั่นเองทีเนี้ยเวลาเราซื้อกาแฟมาบางทีมันก็จะมีเขียนใช่ป่ะว่าแหล่งปลูกมันมาจากที่ไหนเช่นเทพเสด็จดอยสะเก็ดเชียงใหม่อะไรแบบนี้แต่เทพเสด็จมันใหญ่มากเลยอ่ะทุกคนมันเป็นตำบลหนึ่งอ่ะดังนั้นบางทีเขาก็จะเขียนให้มันละเอียดขึ้นเช่นดอยแม่ตอนหลวงอะไรแบบนี้นะครับซึ่งดอยแม่ตอนหลวงเนี่ยก็คือที่นี่นั่นเองครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่นะฮะนี่นะข้างหลังวิวสวยไหมมาในช่วงประมาณตอนนี้เป็นช่วงต้นปีพอดีเลยนะครับก็ดอกพญาเสือโคร่งเพิ่งจะเบ่งบานได้ไม่นานไม่สิบานมาสักพักแล้วเหมือนกันบางต้นก็เริ่มร่วงแล้วนี่คือพี่กอล์ฟแล้วก็พี่โน้ตจากร้าน The Summer Coffee Company นั่นเองครับซึ่งเขาเป็นผู้ผลิตกาแฟชื่อดังที่ผมก็รู้จักเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นลูกค้าของเขาอยู่แล้วด้วยตอนที่ผมคิดจะทำคอนเทนต์กาแฟเนี่ยผมก็มาปรึกษาพี่กอล์ฟนี่แหละมาขอให้พี่เขาเล่าให้ฟังว่าโปรเซสการทำกาแฟจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงพี่กอล์ฟเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเขาพามาที่ไร่กาแฟเลยไร่นี้ชื่อว่าภูผา Coffee Estate นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในไร่กาแฟที่ทางซัมเมอร์เนี่ยเขาทำงานด้วยมาหลายปีแล้วซึ่งเขาก็พาผมไปรู้จักกับพี่แอนนะฮะซึ่งก็คือเจ้าของไร่นั่นเองครับพี่ก๊อฟรู้จักกับพี่แอนได้ยังไงครับรู้จักมา3 ปีแล้ว3 ปีมากจริงรู้จักมาจริง6 ตายละพี่แอนเป็นคนที่นี่เลยเป็นคนที่นี่ค่ะอ๋อเป็นคนที่นี่เลยใช่ไหมครับใช่เป็นคนที่นี่เกิดแถวนี้แหละค่ะเกิดแถวนี้เลยใช่ค่ะแม่คลอดแวะอ๋อจริงๆใช่คนพื้นที่เป็นคนพื้นที่ที่แท้จริงโลคอลไกด์ที่แท้จริงแล้วเดี๋ยววันนี้พี่แอนจะพาพวกเราไปเก็บกาแฟกันจะได้ลิ้มรสว่าไอการแบบเก็บเชอร์รี่นี่มันเป็นยังไงเห็นตะกร้าแค่นี้เนี่ยนะเดี๋ยวลองมาดูว่าใช้เวลากี่ชั่วโมง ใช้หน่วยชั่วโมงเช้านี้นะฮะพี่แอนพาเราเข้าป่าครับไปตามหาต้นกาแฟกันซึ่งความยากอย่างหนึ่งของการเก็บกาแฟนะครับคือพื้นที่ที่ต้นกาแฟขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นหน้าผาที่มีความชันครับดังนั้นมันก็จะเหมือนเรายืนอยู่บนพื้นเอียงๆอ่ะเราก็ต้องสะพายตะกร้าแล้วก็ทรงตัวเก็บกาแฟไปด้วยแล้วผลเชอร์รี่ที่เราจะเก็บเนี่ยเกษตรกรส่วนใหญ่นะครับเขาอาจจะเก็บมาหมดทั้งต้นเลยนะฮะเพื่อให้ได้ผลผลิตจำนวนมากแต่พวกเราเนี่ยจะเลือกเก็บเฉพาะลูกที่มีสีแดงเข้มเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นลูกที่สุกแล้วการทำแบบนี้จะทำให้ได้กาแฟที่มีรสชาติที่เข้มข้นกว่าแล้วสาเหตุที่เราต้องขึ้นไปถึงบนดอยนะทุกคนเพราะว่าบนดอยเนี่ยมันอากาศเย็นแล้วมันทำให้ผลเชอร์รี่ของกาแฟเนี่ยมันสุกช้าพอมันสุกช้ามันก็จะมีเวลาในการ develop สะสมรสชาติได้นานขึ้นและยิ่งถ้าเป็นดอยสูงเนี่ยกาแฟมันก็จะสุกช้าลงไปอีกแล้วก็จะมีเวลาในการสะสมรสชาตินานขึ้นไปอีกนั่นเองนี่ทุกคนเห็นความสโลปของหน้าผาตรงนี้ไหมทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือต้นกาแฟทั้งนั้นเลยพวกที่ใบสีเข้มๆเนี่ยนี่คือใช่หมดเลยแล้วก็คือก็เริ่มเก็บได้เลยใช่ไหมครับใช่เก็บได้เลยต้นไหนมีลูกสุกก็คือวิ่งเข้าใส่เลยวิ่งเข้าใส่มือที่3เวลาเราเก็บกาแฟเราจะมีอุปกรณ์เป็นมือที่3เป็นกิ่งไม้ที่มีขอแบบนี้นะแล้วก็มีเชือกข้างล่างให้พี่แอนสาธิตว่าทำยังไงอย่างนี้นะนี่
โน้มกิ่งลงมาก่อนแล้วเอาเท้าเหยียบเชือกไว้นะอย่าเผลอยกนะหงายท้องเลยนะคือเขาก็เอาเราไปด้วยใช่เนี่ยค่ะเนี่ยแล้วทีนี้เราก็จะได้เก็บได้สะดวกอย่างนี้เลยค่ะน้องบูมเก็บอันนี้เลยเนี่ยสวยเลยเนี่ยนี่โอ้โหมันเยอะมากเลยว่ะทุกคนมีวิธีการเก็บที่เหมาะสมไหมครับหรือว่าก็เด็ดมาอย่างนี้ค่ะก็เด็ดมาตรงๆเลยใช่ค่ะไม่ต้องเหมือนองุ่นเลยใช่ค่ะอ๋อเด็ดไม่ให้ติดขั้วใช่ไหมครับนี่ครับ coffee cherry แล้วก็ใส่นี้ไปใช่ค่ะมีอันที่ไม่เอาไหมครับอันที่ไม่เอาคือเขียวๆอย่างนี้แล้วก็เขียวคือไม่เอาอย่างลูกเนี้ยมันไม่แดงเท่าเพื่อนเห็นไหมคะครับเราต้องไม่เก็บไปอย่างเงี้ยอ๋ออย่างนี้เหรอครับใช่ลูกนี้คือไม่แดงนะอันที่เป็นเขียวๆแบบนี้ครับคือเรายังไม่เอานะแล้วก็สีแดงแบบที่ยังแดงไม่สุดก็ไม่เอาแต่ก็คือแดงทั่วๆไปแม้ว่าจะมีรอยแบบนี้ก็เก็บได้หมดเลยเก็บได้หมดค่ะซึ่งเชอร์รี่นี่คือกินได้เลยเหรอครับกินได้เลยค่ะขอชิมนะหวานไหมเฮ้ยหวานแล้วเราก็คายออกแล้วเม็ดกาแฟก็ใส่ไว้ในนี้แหละเดี๋ยวกาแฟใส่ไว้ในนี้เหรอเดี๋ยวเราก็ไปโปรเซสต่อได้เหรอได้เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเอาไปขจัดเมือกอยู่แล้วกาแฟที่คุณได้กินก็คือมีน้ำลายของผมแล้วอันนี้ผมพอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงต้องมาเก็บหลายรอบเพราะมันไม่ได้สุกพร้อมกันทั้งหมดใช่ค่ะคือเราเก็บจนหมดต้นได้เลยใช่ไหมครับใช่ค่ะอันนี้เป็นความถามที่คือมันต้องที่จริงอะค่ะเวลาเก็บแต่ละครั้งเราต้องดูเม็ดสุกให้หมดต้น1ต้นก่อนแล้วถึงจะย้ายต้นถ้าเราเก็บไม่หมดใน1ต้นใช่ไหมคะถ้ามันสุกแล้วเราไม่มาอีกรอบนึงก็คืออีก10 วันเรามาอีกทีหรือว่าอีก1 สัปดาห์เรามาอีกทีเม็ดนั้นก็อาจจะแห้งไปแล้วอาจจะเน่าไปแล้วใช่ค่ะชาวบ้านปกติเก็บทุกวันไหมครับทุกวันค่ะแต่ว่าจะมีงานบุญงานบวชงานโน่นงานนี่วันนี้มาสายหน่อยเมื่อวานไม่มาอะไรนี้วันข้าวใหม่วันนี้วันตาลข้าวใหม่ค่ะจริงโอ้ขาพี่แอนกิ่งไม้จะขยับตามให้ผมช่วยไหมได้ค่ะเพราะว่าพี่แอนน่าจะยืนข้างนั้นนานแล้วมันจะได้เร็วขึ้นอุ้ยโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจว่าเดี๋ยวพี่แอนเก็บแล้วผมเหยียบดีกว่าใช้น้ำหนักตัวเยอะๆให้เป็นประโยชน์โหตรงที่พี่แอนเก็บคือผมไม่ต้องเก็บแล้วมันไม่มีอะไรให้เก็บแล้วผมชักไม่แน่ใจว่าที่ผมเก็บนี่มันแดงหรือมันไม่แดงนะคะเริ่มงงแล้วใช่ไหมคะเก็บกาแฟต้องใช้ความรู้ไหมคะน้องบูมผมว่าต้องนะต้องเนาะเก็บไปเรื่อยไม่ได้เนาะเก็บไปเรื่อยไม่ได้นะคือมันเหมือนจะเหมือนกันนะใช่แต่มันต่างกันเป็นอาทิตย์นะไอแดงอ่อนกับแดงเข้มใช่ค่ะเราก็ต้องมาเลือกมันอีกใช่ไอ้คันจะรูดเลยนี่ไม่ได้เลยนะไม่ได้อันนั้นคือไม่ได้เลยแล้วเพราะว่ามันก็ไม่สุกเพิ่มแล้วมันกลายเป็นลดผลผลิตด้วยใช่แล้วกลายเป็นอาทิตย์หน้ามาอย่าขยับค่ะน้อยเลยอุ้ยขยับและดินก็อ่อนด้วยคือมันไม่เหมือนองุ่นนะที่องุ่นเวลามันสุกพร้อมกันหมดแต่เนี้ยคือเนี่ยดูดิในพวงเดียวกันมันมีทั้งเขียวทั้งแดงอ่อนๆแดงเข้มไปจนถึงแดงมากๆดังนั้นก็คือในพวงเดียวกันก็ค่อยๆเก็บไปแล้วก็เผลอหยิบเขียวติดมาด้วยเนี่ยโอ้โหต้นนี้หลายคนเลยทูมัดโซมัดเวลิมัดหลักการเขาบอกว่าให้เอาตะกร้าไว้หน้าอกใช่ค่ะผมโน้มไว้นี่คือมันจะมีมดมากัดมือไหมครับมีค่ะ หน้าที่ของผมก็คือใช้มืออันยาวให้เป็นประโยชน์ครับผมโน้มกิ่งฮะวันนี้เราลืมเอาเพราะว่าเราให้คนเก่งๆเขาเก็บไปครับเป็นการช่วยเพิ่มผลผลิตอย่างหนึ่งคนที่เขาเป็นคนเก็บกาแฟจริงๆถ้าเขาดูคลิปนี้อยู่เขาก็คงขำเนาะแบบโอ้ยคนเมืองเนาะประมาณเนี้ยคนเมืองเนาะคนเมืองเนาะมาเก็บกาแฟดูท่าเขาสิมันยังไม่ได้เลยประมาณเนี้ยตะกร้ายังอยู่ข้างเลยตะกร้าอยู่ข้างก็ผิดแล้วผ่านไป1 ชั่วโมงครึ่งดูผลประกอบการของผมได้มาแค่นี้เท่านั้นแหละดูดิโอ้โหนี่ผมว่าไม่ถึงโลมั้งเนี่ยเดี๋ยวเราไปชั่งเดี๋ยวชั่งดูเดี๋ยวไปลองชั่งดูนี่ดูพี่แอน
นี่ประมาณนี้เยอะปะโอ้เยอะกว่าเยอะเลยอ่ะนี่แต่ผมให้ดูของพี่นัทนี่คนเดียว โอ้โห เลือกเก็บเม็ดใหญ่ๆด้วยนะ โอ้โหธรรมดาที่ไหน อย่างนี้พี่แอนรับเข้าทีม โอ้โหมองไม่เห็นก้นตะกร้าเลยผมรับซื้อนะฮะกิโลละ นี่แต่สมมุติว่านี่พี่ก๊อฟอะเลือกเก็บเฉพาะผลสีเหลือง ซึ่งก็คือเป็นสายพันธุ์เยลโล่ Yellow เบอร์บอน อาจจะเป็นเบอร์บอนหรือเยลโล่ Yellow ตอนนี้ไม่รู้เยลโล่อะไร เป็นสายพันธุ์ที่เป็นลูกสีเหลืองเท่า ลูก นั้น สีเหลือง แต่จะให้ดูว่าถ้าเกิดเราไม่เจออะมันก็ไม่เจออะ ใช่ มันก็เจออยู่นิดเดียวอะ ใช่มันมีต้นน้อยมากเลย แล้วบางทีเราอยากจะได้เฉพาะสีเหลืองอะ ใช่ครับ มันก็จะหายากกว่า ใช่ดู ไป โน้ตคนสุดท้ายดูดิ พี่โน้ตด้วยพี่โน้ต ถนนมีประมาณหนึ่งแต่ว่าเรา เฮ้ยพี่โน้ตก็เยอะนะ ไม่ได้น้อยนะ เฮ้ยคุณก็ส่งเข้าประกวดได้นะ พี่โน้ตเก็บ ตั้ง กี่ ใจ คนครับ เก็บคนเดียวตั้งใจเก็บไม่มีใครมาแบ่งด้วยเลย นี่เป็นไงสุดยอดของผมอ่ะเนี่ยเรียกว่าทั้งทีม เอามารวมกัน ทั้งทีมเอามารวมกัน เดินทาง ไปค่ะ หลังจากที่พวกเราเดินป่าเก็บเชอร์รี่ถ่ายเซลฟี่กันอย่างเต็มที่แล้วนะฮะเราก็กลับมาที่ไร่ของพี่แอนแล้วก็พักกินข้าวฝีมือของแม่พี่แอนกันก่อน เมื่อเติมพลังเรียบร้อยนะครับก็เข้าสู่กระบวนการถัดไปครับก็คือการคัดแยกผลกาแฟที่เราเก็บมาเอาเฉพาะผลที่ได้คุณภาพ แล้วสิ่งแรกที่เราต้องทำนะฮะก็คือการเอาไปแช่น้ำนั่นเองต่อไปเราจะทำการเอาเชอร์รี่ที่เราเก็บได้เนี่ยมาล้างก่อนใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ที่พวกเราเก็บนะครับอันนี้เป็นของล็อตมันก่อนนะ เก็บมาให้ เรียกว่าเราก็ต้องพึ่งพาคุณลุงคุณป้าแถวนี้ ไม่งั้นถ้าเกิดให้เราเก็บทั้งหมดเราคงไม่ได้กลับบ้านภายใน3 วันนี้นะฮะโอเค ยกค่ะ ก็คือเราขั้นตอนคือเราทำไงครับ อันแรกก็ยกเชอร์รี่แล้วก็ไปเทในน้ำเลยค่ะ โอเคเหมือนจะเบา ป็นซอสนะ เหมือนจะเบาแล้วก็คือ พร้อมกันเลยไหมพี่ เทลงไปเลยเหรอพี่ ทพร้อมกันได้ค่ะ ถ้าผมเก๊ๆกลางๆมากเลยว่ะ ใช่ค่อยๆเทลงไป ปึ๊บโอเค น้อยไปค่ะน้องก๊อฟ ได้เลยเห็นไหมจะมีพี่แอนจะตัดไอ้ที่ลอยน้ำด้วย นี่อันนี้ก็คือเป็นการแบบล้างเพื่อเอาพวกเศษดิน เศษฝุ่น ฝุ่นนี่นั่นนู่นออกถูกไหมครับ ก็เก็บใบไม้ออกก่อนค่ะ โอเคได้ระดับหนึ่งละพี่แอน ได้ระดับหนึ่งก็ทีนี้เราก็ต้องช้อนอันที่มันลอยๆเนี่ยค่ะเนี่ยช้อนใส่ตะกร้ายาวด้วยกัน พวกนี้คือเม็ดลอยนะ เม็ดลอยมันจะมีแค่ครึ่งเดียว แล้วก็เป็นเม็ดแห้งซะส่วนใหญ่ ต้องเล่าให้คนดูฟังไปด้วยว่า ในขั้นตอนเนี้ยคือการที่เราเอาผลเชอร์รี่เนี่ยมาแช่น้ำเนี่ยนะครับเพื่อให้เราเจอผลที่มันลอย เพราะผลที่เราลอยเนี่ยคือเราไม่เอา ใช่ เพราะอะไรครับพี่ก๊อฟครับ เพราะว่ามันอาจจะหนึ่งก็คือมีแมงเจาะ ใช่ แมงกิน มันฝ่อด้วยครึ่งนึงค่ะ น้ำหนักมันไม่ได้ ตรงนี้ก็ได้ค่ะน้องมุมเนี่ย อ๋อโอเคครับ ใช่ ถ้าเกิดเป็นพูดถึงผลไม้ส่วนใหญ่เวลาเรานึกถึงส้มฝ่ออย่างเงี้ยเนาะ เราแช่น้ำเราก็จะเห็นน้ำหนักมันไม่ได้ มันยังไม่หมดนะ ทีนี้ คืออันที่อยู่ข้างล่างนี่ มันทับกัน ก็ต้องกวนขึ้นมา ใช่ ใช่ ทับกัน เพื่อดูว่ามันลอยน้ำหรือเปล่า ค่ะ อ๋อเหรอโอเค มันก็ลอยเพิ่มก็ตักเพิ่มอีก พวกผลที่มันถูกตักออกไปเนี่ย ทุกคนจริง ๆ มันก็ไม่ได้เอาไปทิ้งนะ เพราะว่าบางทีตัวเมล็ดกาแฟเนี่ยมันเป็น2 เม็ดประกบกันอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ บางทีมันอาจจะฝ่อครึ่งเดียว ใช่ มันเลยลอยน้ำแต่อีกครึ่งหนึ่งมันยังใช้ได้ ใช่ เขาก็เอาไปสีต่อ เอาไปสีต่อแล้วก็ทำเป็น wash process ส่วนใหญ่ค่ะ ผมสังเกตเม็ดที่ลอยส่วนใหญ่ก็คือแดงกล่ำเลยนะบางที บางอันก็สวยมากค่ะ แต่ว่าเขามีครึ่งเดียว ธรรมชาติมันช่วยนะ2 ครึ่งที่สมบูรณ์ถึงจะจม ใช่มันไม่ลอยขึ้นมาละเดี๋ยวพอเราตักไปมันจะมีรอยเราก็ค่อยๆเอา ทีละนิดออก ทีละนิดออกค่ะอันนี้เราเริ่มตักได้แล้วไม่งั้นมันจะแช่น้ำนานเกินไปละ โอเคตักเลย เป็นล็อกสีอันนั้นอ่ะ เอาพิเศษหรือธรรมดาครับนะ หลังจากนั้นนะฮะผลเชอร์รี่ทั้งหมดก็จะถูกคัดแยกต่อด้วยมือนะครับให้เหลือเฉพาะผลสุกจัดที่มีสีแดงใกล้เคียงกัน ให้ได้กาแฟที่มีความสม่ำเสมอมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อันนี้คือเอาออก เอาออกใส่ข้างบนนี้ค่ะ ให้ดูอันที่ไม่ค่อยได้ดูเป็นมะเขือเลยพวกนี้ไม่เอา ในคำว่าไม่เอานี้คือเราเอาไปทำอย่างอื่นต่อ มันเป็น commercial grade ได้ค่ะ commercial grade กับ specialty grade ก็จะ
ตัดกันตรงนี้แหละถูกไหมครับตัดกันตรงสกอร์คัพปิ้งค่ะสกอร์คัพปิ้งโอเคซึ่งสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยมีผลต่อไฟนอลสกอร์ทั้งนั้นเลยเราคัดออกเนี่ยเราก็คัดตัวที่จะไปทำค่าเฉลี่ยความหวานของกาแฟเราลดลงเนี่ยตัดออกเพราะเม็ดที่มันสุกแบบนี้ค่ะความหวานเขาจะไม่เท่าเม็ดที่สุกช่ำๆอะค่ะเวลาเราชิมเราก็จะรู้เลยอย่างอันนี้คือเราเอาไหมครับอันนี้ได้เม็ดเดียวได้เม็ดเดียวอันนี้ก็คือมาแล้วอย่างนี้ล่ะครับอย่างนี้ตะกร้านี้เลยค่ะหมดเลยอะครับใช่ค่ะโอเคโหนี่เราคัดออกเยอะเหมือนกันนะครับเยอะค่ะอันนี้ยังดีนะคะที่มันยังไม่มีเขียวปกติยิ่งกว่านี้เขียวกว่านี้บางทีคือเอาเขียวมาด้วยถ้า A B C ให้เป็นเกรดในการเก็บเชอร์รี่อันนี้จะอยู่ B ถ้า A คือแดงเลยแดงล้วนอันนี้เป็น B แล้วก็ถ้า C นี่คือติดเขียวเลยฉะนั้นหลายคนมีคำถามว่ากาแฟจากที่เดียวกันทำไมรสชาติต่างกันมันก็จะมาจากกระบวนการและความละเอียดในการใส่ใจในการทำกาแฟตรงนี้แหละครับใช่ค่ะต้องพูดกันว่ากระบวนการ process หรือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมีผลต่อรสชาติเนี่ยมากที่สุดเลยนะแล้วก็เรื่องของการคั่วก็จะเป็นปลายทางฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของอย่างเราเนี่ยที่เป็นโรงคั่วเนี่ยนะครับเรามักจะพูดกันเสมอเลยว่าสมมุติว่าต้นทุนกาแฟเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยลองตีค่าเป็น100 คะแนนแล้วกันต่อให้คั่วเก่งขนาดไหนมันไม่สามารถทำกาแฟให้เป็น110 คะแนนได้ฉะนั้นความหมายคือกาแฟที่มาเนี่ยเขามาเต็ม100หน้าที่ของโรงคั่วหรือคือทำให้ได้เต็ม100ใช่เนาะแต่เรายากมากที่จะทำให้กาแฟเนี่ยที่มาต้นทางมารสชาติ100แล้วจะไปคั่วที่เป็น110เนี่ยส่วนตัวผมเองมองว่าเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมถึงมักจะให้เรียกว่าให้เครดิตแล้วก็ให้ความสำคัญกับกระบวนการก่อนหน้านั่นก็คือกระบวนการทำตั้งแต่ farming มาจนถึง processing เลยครับคือหลังจากคัดไปประมาณไม่ถึงครึ่งนะก็ทำให้รู้เลยว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไปเก็บอีกรอบนึงต้องไปเก็บอะไรมาเพราะว่าไออันที่เราคิดว่ามันใช้ได้อะที่บางทีเราเก็บมาพอมาอยู่ตรงเนี้ยรู้เลยว่ามันใช้ไม่ได้มันเหมือนแบบมันขาวไปมันเขียวไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อันที่มันใช้จริงๆหมายถึงว่าถ้าจะให้มันเป็นเกรดสเปเชียลจริงๆมันต้องแดงเนอะมันต้องแดงแบบรูบี้เรดที่แท้จริงผลเชอร์รี่ที่ถูกคัดเลือกแล้วนะครับจะถูกนำไปหมักในถุงเพื่อให้ตัวเมล็ดกาแฟเนี่ยมีรสชาติเพิ่มขึ้นแล้วหลังจากนั้นจะถูกนำไปโปรเซสโดยการตากให้แห้งนั่นเองครับในการโปรเซสกาแฟเนี่ยทุกคนมันจะมีวิธีโปรเซสอยู่ประมาณ3แบบหลักๆนะครับหลายๆคนคงเคยได้ยินมาบ้างก็คือ natural wash แล้วก็ honey นะทั้ง3แบบเนี้ยเอาจริงๆนะมันง่ายๆเลยมันแตกต่างกันตรงที่ว่าคือกาแฟเนี่ยมันจะต้องถูกตากแห้งใช่ป่ะแต่มันตอนที่มันตากแห้งมันตากพร้อมเนื้อหรือมันตากเฉพาะเมล็ดนะครับไอ้ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า natural process ก็คือการตากทั้งที่มีเนื้อของผลเชอร์รี่อยู่ด้วยเลยนะซึ่งเป็นวิธีการดั้งเดิมตั้งแต่สมัยยุคโบราณเขาทำแบบนี้กันมาก่อนซึ่งเมื่อกี้เราเอากาแฟไปแช่น้ำเสร็จปุ๊บเราคัดอันที่ไม่ดีออกใช่ไหมแล้วเราก็เอาไปหมักก่อนหมักใส่ถุงไว้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอามาตากบนแคร่บนตะแกรงอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้มันแห้งไอ้ขั้นตอนเนี้ยเราจะต้องเกลี่ยให้ดีเลยนะเพื่อแบบเอาแบบ perfect condition คือไม่มีเม็ดไหนทับกันเลยเพื่อให้ทุกลูกเนี่ยมันแห้งเท่ากันหมดนะครับไอเดียลก็คือความชื้นมันเท่ากันพอเราเอาไปทำต่อเนี่ยมันก็จะได้แบบ consistent ก็คือสม่ำเสมอซึ่งจากอันนี้มันจะเป็นแบบนี้นี่คือ natural แบบที่ตากจนแห้งแล้วซึ่งจริงๆผมยังไม่แน่ใจนะว่าเขาใช้อันนี้หรือยังเนี่ยดูดิตัวเชอร์รี่มันจะแห้งเลยแล้วก็จะกลายเป็นแบบสีดำๆแบบนี้นะครับแล้วเขาค่อยเอาอันเนี้ยไปสีออกซึ่งขั้นตอนการสีเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูต่อส่วนวิธีแบบ wash process นะครับจะเป็นวิธีที่มีขั้นตอนเยอะกว่าโดยผลเชอร์รี่ที่ถูกหมักแล้วเนี่ยจะถูกนำไป pulping หรือว่าปอกเนื้อออกก่อนพี่แอนเชิญครับเอาเลยนะเอาเลยครับซึ่งเมื่อผลเชอร์รี่ผ่านเข้าเครื่องนี้นะฮะจะถูกแยกเนื้อกับเมล็ดออกจากกัน
เมล็ดที่อยู่ด้านในก็จะถูกนำไปล้างน้ำอีกรอบเพื่อเอาเมือกที่ติดอยู่ออกการทำแบบนี้จะทำให้เมล็ดกาแฟแห้งเร็วขึ้นนะครับและใช้เวลาในการตากน้อยกว่าแบบ natural หลายเท่าตัวเลยวอชเนี่ยเป็นโปรเซสที่จริงๆแล้วได้รับความนิยมในปัจจุบันมากกว่านะแล้วก็นิยมใช้กับกาแฟ commercial grade ด้วยเพราะว่ามันเป็นวิธีที่ทำให้แบบเหมือนได้ผลผลิตเยอะอะทำเสร็จแล้วแห้งขายได้เลยอะไรใช่ไหมแต่ natural เนี่ยต้องรอเป็นเดือนกว่าจะแห้ง natural รอเป็นเดือนเพราะคิดดูว่าตากทั้งผลกับตากแค่เมล็ดมันก็ต่างกันแล้วส่วนฮันนี่คือฝั่งนี้ฮันนี่เนี่ยคือจะเป็นตากพร้อมเมือกคือตัวผลกาแฟเนี่ยพอเราปอกเอาผลออกใช่ป่ะเหลือแค่เมล็ดเนี่ยมันจะยังมีเมือกที่เป็นเหมือนกับเยื่อบางๆหุ้มมันอยู่เราไม่ล้างมันออกเราเอามาตากทั้งเมือกเลยอันเนี้ยเลยจะได้เป็นกาแฟสีที่ดูแบบออกเหลืองๆออกน้ำตาลอ่อนหน่อยอันเนี้ยเขาเลยเรียกว่าฮันนี่ซึ่งมันก็เหมือนกับอยู่ตรงกลางระหว่าง natural กับ wash นั่นแหละคือตอนที่เรายังกินกาแฟแล้วแบบว่าเริ่มกินกาแฟแล้วก็เห็นได้ยินคำโปรเซสต่างๆเราก็นึกไม่ออกเนอะมันเป็นไงแต่พอมาเห็นของจริงแล้วเข้าใจง่ายกว่าที่คิดwash 7 วัน honey 14 วัน natural 30 วันว้าวจำตัวเลขง่ายๆ74 30ก็คือ1อาทิตย์2อาทิตย์1เดือนใช่ตัวกาแฟนะฮะไม่ว่าจะเป็นโปรเซสไหนเนี่ยจะถูกตากจนแห้งแล้วก็ได้ระดับความชื้นที่เหมาะสมพอตากเสร็จแล้วเราจะเรียกสิ่งนี้ว่ากะลาครับซึ่งก็คือเมล็ดกาแฟที่มีเปลือกบางๆหุ้มอยู่เรียกว่า parchment เราจะต้องเอากะลาเนี่ยไปเข้าโรงสีครับเพื่อสีเอาเปลือกออกแล้วก็จะได้ออกมาเป็นกรีนบีนนั่นเองซึ่งในทางเทคนิคแล้วนะนี่คือเมล็ดกาแฟที่เราสามารถเอาไปคั่วแล้วก็ชงดื่มได้เลยนะฮะแต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้มันจะยังอร่อยไม่สุดเพราะในบรรดากรีนบีนที่ถูกสีเนี่ยมันจะมีเมล็ดที่ไม่ได้คุณภาพด้วยนะครับแล้วก็จะเรียกพวกนี้ว่า defect นั่นเองเมล็ดพวกนี้มันอาจจะเกิดจากว่ามันมันโดนแมลงเจาะมันโดนมอดกินนะครับหรือว่าความหนาแน่นของตัวเมล็ดมันอาจจะไม่ได้มาตรฐานถ้าเราเอาไปชงเนี่ยมันก็อาจจะมีรสชาติแปลกๆที่ฟ้องออกมานะครับสิ่งที่เราต้องทำต่อให้กาแฟทั้งล็อตมีรสชาติดีก็คือการคัดแยกนะฮะด้วยเครื่องจักรขนาดใหญ่โดยเราจะแบ่งเป็นเครื่องคัดแยกไซส์ให้ขนาดมันสม่ำเสมอกันแล้วก็คัดแยกน้ำหนักให้เอาเมล็ดเบาออกไปนะครับมันก็จะเหลือเฉพาะเมล็ดที่เกรดดีเท่านั้นหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็ได้เวลากินกาแฟแนะนำตัวละครก่อนอันนี้พี่นัทเป็นโรสเตอร์ของทาง Summer Coffee Company นั่นเองแล้วก็พี่นัทเป็นคิวเกตเดอร์ด้วยเป็นคนผู้อยู่เบื้องหลังการควบคุมคุณภาพกาแฟของที่นี่ใช่ไหมครับใช่ค่ะเมื่อกี้เราคัดเกรดคัดไซส์คัดคุณภาพกาแฟกันใช่ไหมเราจะเอาอันที่คัดคุณภาพแล้วกับอันที่ยังไม่ได้คัดคุณภาพกับเอาอันที่เป็นดีเฟกต์ล้วนๆมาลองคัพปิ้งชิมเทียบดูว่ารสชาติแต่ละอันออกมาแล้วมันแตกต่างกันหรือเปล่านานๆทีเราจะมีคิวเกตเดอร์มาชงกาแฟให้เรากินนะฮะนี่ถือเป็นประสบการณ์พิเศษนะฮะ การชิมมันแบบว่ายูนิคมากๆครึ่งหนึ่งของช้อนแล้วก็สเลิร์ฟแล้วก็ใช่ประมาณนี้อันนี้คือเบอร์1ผมเก็บไว้ก่อนถ้าผมตอบไม่ได้นี่คือหายนะอย่าถามว่ารู้ไหม ขออีกทีได้ปะได้ค่ะได้หลายๆเวลาชิมมันต้องแบบชิมตอนเย็นชิมตอนร้อนอย่างเงี้ยตอนอุ่นโคตรยากมันจะมีบางอันนี่โคตรยากมันจะมีบางอันที่แบบใสสว่างกับบางอันที่ขมทึบอะไรเงี้ยครับทำไมเสียงผมมันไม่เหมือนเขาอะเสียงผมมันดูกระจอกเลยอันไหนที่ผมรู้สึกว่าขมกว่าอื่นมีไหมแบบมากๆเลยเอนดิ้งขมอันนี้เหรอใช่เหรอใช่อันนี้ใช่ไหมคืออันที่เราคัดดีเฟกต์ออกมาอันนี้คืออันที่คัดเอาเฉพาะดีเฟกต์มาชงเป็น X ที่เราเรียก X ก็คือตัวที่ไม่เอาไม่ใช้อ๋อเฮ้ยแต่มันเอาจริงเอา to be fair ก็คือแบบมันใกล้กันมากๆใช่มันใกล้กันในเชิงรสชาติมันมาทางเดียวกันแต่อันนึงก็คือแบบว่าตัวที่คัดเฉพาะของดีๆมาครับมันก็สว่างคงต้องใช้คำว่าสว่างเพราะว่ามันคือแบบ bright มี flavor ใช่
อันที่แบบเป็นดีเฟกต์อ่ะมันก็จะเหมือนกับแบบนัวๆอื่นๆทึบๆแล้วก็มีติดขมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่มันติดขมนี่แน่นอนเลยซึ่งลำพังการแบบแค่เราผ่านเครื่องพวกนี้ในการแบบคัดแยกอ่ะมันก็เห็นความแตกต่างแล้วเนอะใช่แล้วก็มันมีผลต่อการแบบเกรดดิ้งกาแฟหรือบางอย่าง Q Grader เขาจะมีการให้สกอร์ลิ่งมันสามารถทำให้สกอร์ลิ่งของกาแฟเนี่ยดีขึ้นได้บางครั้งเป็น1คะแนนเลยอ๋อคือคะแนนบวกเลยคะแนนบวกเลยอย่างสมมุติว่าเกรดแบบ Specialty Coffee ทั่วๆไปมันจะต้องคะแนนประมาณเท่าไหร่คำจำกัดความเนี่ย Specialty Coffee คือกาแฟที่คะแนนมากกว่า80คะแนนขึ้นไปส่วนทีนี้จะเป็น80 81 82เนี่ยมันอยู่ที่หลายๆอย่างเนี่ยที่เป็นองค์ประกอบกับ flavor อันนี้ผมถามแทนคนดู1คะแนนที่เพิ่มขึ้นมานี่เยอะไหมเยอะมากเยอะมากเลยเยอะมากถ้าสมมุติแล้วเนี่ยเราทำกาแฟกันแล้วอยู่ดีๆกาแฟในปีนี้เราคะแนนขึ้นมา1คะแนนเนี่ยเป็นเรื่องที่เราดีใจมากนะเพราะว่าปกติเขาให้คะแนนละเอียดกว่า1แต้มใช่ไหมใช่ครับมันมีแบบ.25 .5 .75 ใช่ครับแปลว่า1คะแนนก็คือเยอะมากซึ่งมันก็อาจจะเป็นเหตุผลนะว่าทำไมกาแฟคะแนนสูงมันถึงแพงใช่ครับเพราะมันคัดทิ้งเยอะไงใช่เราต้องคัดทิ้งออกไปมากเพื่อให้ได้กาแฟที่ดีซึ่งจะบอกทุกคนก่อนว่าอันที่มันจะไปอยู่ในถุงที่แบบขายตามหน้าร้านอ่ะมันยังไม่ใช่อันนี้นะปกติกรีนบีนที่เขาจะเอาไปคั่วเนี่ยมันจะต้องเอาไปเอจจิ้งก่อนซึ่งมันก็จะผ่านเอจจิ้งปกติกี่เดือนพี่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะทำสักเกิน3เดือน4เดือนอย่างเงี้ยครับหลังจากที่เราเก็บสารที่มัน dry มาแล้วเนี่ยเราก็จะทิ้งไว้3เดือนหลังจาก dry แล้ว4เดือนหลังจาก dry แล้วให้มันสะสมรสชาติใช่ครับแล้วก็ค่อยเอามาคั่วแปลว่าจากตรงเนี้ยไปจนถึงโปรเซสถัดไปอ่ะเราเจอกันอีก3เดือนข้างหน้าใช่ครับตอนนี้ครับเราก็อยู่ในโรงคั่วของ The Summer Coffee Company นะฮะซึ่งก็เป็นโรงคั่วที่ยิ่งใหญ่ จริงๆแล้วการคั่วกาแฟเนี่ยทุกคนมันใช้เครื่องคั่วเล็กๆก็ได้นะมือหมุนอะไรเงี้ยหรือชาวบ้านบางคนคั่วในกระทะก็มีเนอะใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดแบบเกรดที่เป็นแบบ professional use หน่อยมันก็จะเป็นเครื่องใหญ่ประมาณนี้นะฮะซึ่งก็จะต่อท่อต่อระบบอะไรเอาไว้อย่างยิ่งใหญ่อันนี้คือคั่วได้ทีนึงประมาณกี่โล15ค่ะ15เนาะใช่ขั้นต่ำเนี่ยได้30% ของเครื่องก็ประมาณ5โล7โลก็ได้ค่ะโอเคแล้วกาแฟกระสอบหนึ่งมันประมาณเท่าไหร่ประมาณกี่กิโลกระสอบหนึ่งโดยปกติอะค่ะเริ่มต้นมัน30กิโลค่ะมันก็จะไล่ระดับขึ้นไปถึงแบบ35 50 60ค่ะโอเคก็แปลว่าถ้ากระสอบเล็กก็คืออันนี้ได้2ครั้งใช่ค่ะใช่ซึ่งไอการคั่วกาแฟเนี่ยอย่างเครื่องนี้จะบอกว่ามันไฮเทคมากเลยนะคือมันต่ออินเทอร์เน็ตนะเห็นแบบเนี้ยแล้วมันก็จะเชื่อมกับคอมพิวเตอร์ซึ่งตัวคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นตัวควบคุมสามารถดูรายละเอียดได้ว่าแบบกราฟอุณหภูมิกราฟเวลาเป็นยังไงแล้วที่เนี่ยเนื่องจากเขามีกาแฟหลายตัวใช่ไหมทุกคนมันไม่ได้มีแค่กาแฟไทยนะมีแบบเอธิโอเปียเคนยาอูกันดาอะไรก็แล้วแต่ใช่แต่ละอันเนี่ยพอเขาคั่วจนได้รสชาติที่ชอบแล้วเนี่ยเขาก็จะเซฟเก็บเป็นโปรไฟล์เอาไว้แล้วมาครั้งทีหลังก็สามารถคั่วได้เหมือนเดิมคั่วได้เหมือนเดิมเป๊ะใช่ค่ะแล้วพอคั่วเสร็จปุ๊บมันก็จะได้เป็นกาแฟที่แบบคั่วแล้วออกมามันก็ยังไม่ได้เอาไปใใช้เลยมันต้องมาผ่านเครื่องพวกนี้ก่อนใช่ค่ะถูกไหมก็คือต้องผ่านเครื่องอันนี้เรียกว่าอะไรนะอันนี้เรียกว่าdestoner ค่ะ destoner ใช่ซึ่งมันจะเป็นตัวคัดแยกพวกสิ่งแปลกปลอมพวกหินพวกเศษไม้อะไรเงี้ยค่ะที่มันหนักกว่าเมล็ดกาแฟค่ะแล้วสุดท้ายจะเป็นอันนี้ครับทุกคนก็คือ color sorter color sorter เนี่ยก็คือจากที่ผมคุยกับพี่แนทมาคือกาแฟเนี่ยตอนแรกที่มันเป็นกรีนบีนใช่ไหมมันจะยังแยกไม่ออกนะว่าอันไหนคือดีเฟกต์แต่พอมันถูกผ่านการคั่วมาแล้วอ่ะสีที่ได้อ่ะอันที่เป็นดีเฟกต์มันจะไม่เหมือนกันถูกไหมใช่ค่ะไม่เหมือนแล้วพอมาผ่าน color sorter มันก็จะสามารถแยกตัวที่เป็นดีเฟกต์ออกมาได้ซึ่งจะถามว่าสมมติกรีนบีนเข้าไป100มันออกมาที่ใช้ได้จริงๆประมาณเท่าไหร่80ค่ะประมาณ 80% ผ่านกระบวนการทั้งหมดเนี่ยจะใช้ได้ประมาณ 80%โอเคซึ่งก็แปลว่าไอ้ 20% ที่เหลือก็ต้องเอามาบวกเป็นต้นทุนเพิ่มขึ้นอีกถูกไหมใช่นี่คือความแตกต่างของกาแฟที่ถูกคัดแยกกับไม่ถูกคัดแยกนะฮะซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะลองคั่วกาแฟกันแล้วเดี๋ยวเอากาแฟที่ได้มาลองชิมกันดูว่า
สุดท้ายแล้วอันที่จะมาเป็น Product ของเราเนี่ยคืออันไหนโอเคครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะฮะทุกคนเพราะว่ากาแฟเราคั่วเสร็จแล้วแล้วสวัสดีพี่ก๊อฟอีกครั้งสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้พี่ก๊อฟให้พี่ก๊อฟชงกาแฟให้กินนะฮะทุกคน ก็คือวันนี้เรามีกาแฟ3ตัวที่เราได้มาจากพี่แอนใช่ครับแล้วก็มีทั้ง Wash Honey Natural ทั้ง3โปรเซสเลยที่เราไปทำบนดอยมาแล้วก็เนื่องจากว่าเรายังไม่รู้ว่าอันไหนที่มันควรจะบรรจุลงถุงเราอยากจะมาเลือกกันเราก็จะมาเลือกกันเลยแล้วก็เลยบอกพี่แอนขอทั้ง3โปรเซสเลยได้ไหมแล้วก็เอามาลองคั่วเทียบเลยนะครับผมซึ่งพี่นัทก็ทำการคั่วมาให้เราทั้ง3แบบแล้วเรียบร้อยอันนี้คั่วเป็นแบบฟิลเตอร์นะทุกคนก็คือจะมาชงแบบดริปกันแล้วเดี๋ยวให้พี่ก๊อฟชงให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไงโอเคก่อนเดี๋ยวนะก่อนจะไปชงให้ดูความแตกต่างของกรีนบีนกับสีที่คั่วมาแล้วนิดนึงเดี๋ยวคือเนี่ยถ้าเกิดเป็น wash process นะสีก่อนที่มันจะถูกคั่วมันจะเขียวๆเลยอ่ะในขณะที่ฮันนี่เนี่ยจะออกส้มๆนิดนึงแล้ว natural จะเหลืองๆครับผมนะสีนี่จะแตกต่างกันเลยแต่พอคั่วออกมาแล้วหน้าตามันคล้ายกันมากสีน้ำตาลมันแทบจะดูไม่ออกเลยใช่ครับนะดังนั้นก็เราลองมาชิมกันดีกว่าได้เลยฉะนั้นอันแรกเราทำ wash ก่อนใช่นะครับได้งั้นเดี๋ยวผมจะไปชงให้ฝากบูมกับจอด้วยนะครับได้ครับ เราใช้เป็นคาริตะเวฟนะฮะทุกคนก็คือจะเป็นฟิลเตอร์แบบหยักๆอ่ะโอเคเรียบร้อยเราก็จะเอากาแฟที่บดแล้วเนี่ยนะใส่เข้าไปนะครับวันนี้เราใช้16 กรัม16 กรัมใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับใช้อัตราส่วน1:15นะครับปุ๊บแล้วเราก็แฟลตมันนิดนึงเพื่อให้เราชงแล้วเท่ากันเรื่องวิธีชงว่าต้องชงยังไงนี่เดี๋ยวเราไว้ค่อยสอนกันอีกทีนะใช่ในโปรเซสแรกก็ต้องบลูมน้ำก่อนนะฮะบลูมกาแฟผมไปเตรียมแก้วซึ่งก็เตรียมไว้แล้วใช่วอชเราเลือกใช้สีเหลืองอ่ะระหว่างทำแก้วแรกอยู่พี่ก๊อฟก็เตรียมแก้วต่อไปเลยนะฮะโอเคแก้วแรกเรียบร้อยเดี๋ยวเราเอานี้ไปวางประมาณ2 นาที40 วิโอเคประมาณจริงๆชิมเดี๋ยวเราลองชิม3ตัวเลยแล้วก็ชิมสัก 2-3 อุณหภูมิเนาะเพื่อว่าแบบรสชาติมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมินะครับเรามีกินกัน2 คนงั้นเราเอาแค่นี้พอดีโอเคเรียบร้อยแล้วแก้วที่1เราชิมเลยไหมชิมเลยพี่wash clean นะ wash สุดๆไม่มีกลิ่นของความหมักอะไรใดๆไม่มีสะอาดมากแล้วเดี๋ยวแก้วต่อไปผมว่าเราทำฮันนี่กันใช่โอเคจำที่เราไปหาพี่แอนได้เนาะได้จำได้ฮันนี่จะใช้สีชมพูแล้วกันโอเคเราแบ่ง color code มาอย่างจะได้ไม่สับสนไม่อย่างแม่นยำตามสีเสื้อของผมนี่เห็นไหมเหลืองชมพูฟ้าเห็นไหมผมให้พี่ก๊อฟชงคนเดียวเลยเพราะว่ามันจะได้ consistent ในทั้ง3แก้วเพราะถ้าเกิดเราชงทั้งคู่น้ำหนักมือไม่เท่ากันวิธีไม่เท่ากันเดี๋ยวมันจะสับสนแต่ผมก็จะใช้วิธีเดียวกันทั้ง3แก้วด้วยนะครับอันนี้เป็น honey process นะเดี๋ยวผมเอานี้ไปวางจะได้ไม่เลอะ honey สีชมพูใช่แตกต่างกันนิดหน่อยแตกต่างกันแก้วแรกเนี่ยพอเวลาอุณหภูมิดรอปลงเนี่ยเฟเวอร์เริ่มมานะเริ่มออกเยอะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งกาแฟเนี่ยเราเอาของปีนี้มาเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยมันจะใหม่เลยฮันนี่ครับผมไม่ได้เรียกผมใช่ไหมฮะอันนี้มุกต้องฮันนี่แล้วต้องมองหน้าด้วยโอ้คิมิโนโตะเลยนะอันนี้มีรสชาติเพิ่มขึ้นมาแบบชัดเจนเลยครับผมเอาที่อุณหภูมินี้ก่อนนะก็แบบมีความเปรี้ยวขึ้นมาเพิ่มขึ้นเลยนะซับซ้อนขึ้นนิดนึงใช่เดี๋ยวแป๊บนึงกลับไปกินแล้วเราจะวางไว้ก่อนเราจะยังไม่คอมเมนต์เยอะอันนี้จะเป็น natural นะครับสีฟ้าเริ่มเลยลูมเหมือนเดิมใดๆคือผมชอบดิปเปอร์ว่ะมันสวยมันมีสีให้เลือกเยอะมันมีสีให้เลือกเยอะดีแล้วมันไม่ได้มีแค่นี้ด้วยนะแอบขายของนิดนึงผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าการดริปออกกล้องเนี่ย
มันยากกว่าดิบปกติมันเหนื่อยฮะมันแบบว่ามันต้องเขม่าพุงด้วยอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว จริงๆตัวผมสูงกว่านี้เยอะนะแต่ว่าผมก็ซ่อนอยู่ใต้เคาน์เตอร์หลายกลุ่มของการดื่มกาแฟกันนะบางคนก็ชอบ natural บางคนก็ชอบ wash บางคนก็ชอบพันนี่ก็แล้วแต่โอเคดมกันไหมครับโอ้เหรอแตกต่างกันเหรอแตกต่างไม่เหมือนกันเลยหมายถึงว่าทั้งที่เป็นกาแฟตัวเดียวกันเขาถึงต้องโปรเซสให้มันไม่เหมือนกันเนาะแล้วมันก็จะทำให้1ฟาร์มมันก็จะมีรสชาติที่แตกต่างมีวาไรตี้ได้แล้วอันนี้ natural นะครับครบ3แก้วนี่ชิมมันก็จะมีความซับซ้อนเนาะแก้วนี้เนาะ complexity มาเลยคืออันนี้อาจจะพูดให้ฟังดูเหมือนกับฟังดูเว่อร์นิดนึงนะแต่ว่ากลิ่นหมักอันเนี้ยมันเหมือนกับกลิ่นที่อยู่ในถังตอนที่เราขึ้นไปบนภาพนั้นเลยนะใช่ตอนที่เราขึ้นไปบนฟาร์มแล้วตอนที่เราแบบเปิดฝาถังอ่ะแล้วมันมีกลิ่นเนี้ยที่มันเป็นกลิ่นหมักแต่ว่าไอในถังอ่ะมันจะแรงกว่านี้มากนะใช่แต่อันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นซอฟต์เบาๆมาเป็นแบบท็อปโน้ตใช่โอเคมันแตกต่างกันแบบนี้นี่เองพอมันเป็นกาแฟจากที่เดียวกันนะทุกคนจะบอกก่อนว่าทั้ง3ตัวเนี้ยถ้ากินแบบไม่เทียบนะโปรไฟล์มันเหมือนกันโปรไฟล์มันมาทางเดียวกันเลยทรงประมาณนี้กาแฟประมาณนี้สีเหลืองเนี่ยวอชเนี่ยสะอาดกว่าชัดเจนหมายถึงว่าแบบคลีนคัพกว่าใช่เป็นเหมือนกาแฟแบบ everyday coffee กินทุกวันมากกว่าครับแล้วก็สีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นมีกลิ่นหมักเพิ่มขึ้นในขณะที่สีชมพูจะเหมือนอยู่ตรงกลางก็แบบชัดเจนซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปเลือกว่า3แก้วเนี้ยจะเอาอันไหนมาใส่ถุงแล้วเอามาขายแล้วก็เลือกยากด้วยใช่แล้วก็เลือกยากด้วยพี่ก๊อฟมีคอมเมนต์อะไรไหมรู้สึกยังไงไหมคือผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเรานึกย้อนไปตอนที่เราไปหาบนฟาร์มเนี่ยมันก็กระบวนการทำงานมันก็สะท้อนออกมาในรสชาติแก้วพวกนี้เนาะแล้วมันก็คงจะดีถ้าเกิดว่าเราแบบสามารถส่งผ่านทะลุจอไปให้คนชิมได้ทั้ง3แก้วแต่ถ้าเกิดเราต้องเลือก1อันเนี่ยผมว่าส่วนตัวผมเราเลือกพร้อมกันปะหรอเราเลือกพร้อมกันชิมอีกเที่ยวนะเราเลือกพร้อมกันผมว่าผมเลือกได้แล้วตอนนี้เอาจริงใช้นิ้วชี้เอาเหรอว่าชอบสีไหนโอเคได้พอไหมได้แล้วถ้าเกิดชี้ไม่ตรงกันอ่ะเราเอาผสมกันเนี้ยเหรอถ้าชี้ไม่ตรงกันก็เดี๋ยวค่อยว่ากันโอเค3 2 1ทำไมอ่ะมันซับซ้อนสุดแบบชัดเจนพอพี่พูดคำว่าส่งผ่านความรู้สึกที่อยู่บนดอยไปให้คนผู้ชมได้เนาะมันคืออันนี้เลยแล้วมันดูสนุกใช่อันเนี้ยเขาอาจจะคุ้นชินกับชีวิตประจำวันกาแฟเขาทุกวันเลยมันธรรมดาไปหน่อยเมื่อเทียบเขาอาจจะชินละอันเนี้ยมันอาจจะสนุกใช่แล้วพอกินไปอาจจะนึกถึงตอนที่เราเข้าไปเด็ดเชอร์รี่บ้างไปเห็นตอนที่เราไปชิมน้ำหมักในถังบ้างคือความรู้สึกตอนนั้นมันกลับมาเลยมันเหมือนกับว่าแบบผมได้กลิ่นอะไรบนนั้นอ่ะมันอยู่ในนี้เลยจริงแล้วก็แบบมีเสน่ห์จริงงั้นเราเลือกสีนี้นะงั้นเราเลือกสีนี้ natural นี่ดีนะที่เราเลือกตรงกันอ่ะโอเคถ้าเราเลือกไม่ตรงกันอ่ะคลิปนี้เนี่ยยาวงั้นเราเจอ natural กันเร็วๆนี้ได้โอเคครับโอเคสำหรับหลายๆคนที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่สกิปมาซื้อของนะฮะยินดีต้อนรับสู่บูมทลิตช็อปนะครับมาอยู่ในมือผมแล้วครับนี่คือโปรดักต์ตัวแรกในชีวิตนะครับกาแฟ Booming Summer นะครับซึ่งเป็นเมล็ดกาแฟที่ผมคอลแลบกับทาง The Summer Coffee Company นะครับผลิตร่วมกันขึ้นมาแล้วก็เป็นโปรดักต์ที่เราตั้งใจทำมากแล้วก็ภูมิใจเสนอมากๆสิ่งที่คุณจะได้จากกาแฟตัวนี้นะอันนี้เป็นกาแฟที่แบบมีคาแรคเตอร์ของความเป็นกาแฟไทยชัดเจนมากเลยแล้วก็เป็นกาแฟที่มีรสชาติที่ค่อนข้างจะซับซ้อนในความรู้สึกของผมแต่ในขณะเดียวกันก็มีความคลีนด้วยนะครับแม้ว่าจะเป็น natural process taste note ของมันเนี่ยจะเป็น tangerine white grape แล้วก็ honey white tea สาเหตุที่เราเลือกเป็นกาแฟไทยเนี่ยเพราะว่าพวกเราเชื่อจริงๆว่าถ้าเกิดเราแบบทำให้มันคุณภาพดีๆอ่ะมันรสชาติอร่อยไม่แพ้กับกาแฟที่มาจากต่างประเทศเลยนะครับแล้วก็อันเนี้ยมันจะมีให้เลือก2แบบนะ
คือมันจะเป็นแบบที่เป็นเมล็ดกาแฟแบบนี้นะครับสำหรับคนที่มีเครื่องชงที่บ้านกับอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบดริปแบ็กแบบนี้นะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่มีดริปเปอร์อะไรเงี้ยก็ซื้อแบบนี้ไปทานก็ได้ก็สามารถชงได้เลยกล่องหนึ่งมี7ซองซึ่งทั้งหมดนี้เราจะขายอยู่ที่กล่องละ650 บาทนะครับราคาเท่ากันนะใครที่อยากได้สามารถไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับในเว็บไซต์ของ The Summer Coffee Company นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้รวมถึงถ้าเกิดใครไม่สะดวกซื้อออนไลน์ก็สามารถไปซื้อตามสาขาของ Summer ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็น Product ที่พวกเราตั้งใจทำมากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกจริงๆว่าแบบอยากจะให้ทุกคนได้ลองชิมกาแฟตัวนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบมันนะครับแล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนที่ซัพพอร์ตบูมทลิตตลอดมานะครับเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ